วัสดีค่ะทุกคนมินนะคะก็คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำโฮมทัวร์กันนะซึ่งจะมาทำโฮมทัวร์พร้อมกับประกาศขายบ้านด้วยนะคะจริงๆกันหลายคนอาจจะมีคำถามหรือว่าสงสัยว่าทำไมถึงขายนะคะต้องบอกก่อนว่าตัวบ้านโครงการเพื่อนบ้านไม่ได้มีปัญหาอะไรนะทุกคนคือบ้านเนี่ยอยู่ในโครงการที่บริษัทที่สร้างเนี่ยค่อนข้างมีชื่อเสียงในอสังหาเลยแล้วก็โชคดีของเรามากๆที่เพื่อนบ้านทั้งสองด้านเลยนะคะอายุรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะแล้วก็อยู่กันเป็นคู่แล้วก็มีน้องแมวเหมือนกันด้วยเป็นความบังเอิญที่โชคดีแล้วก็น่ารักมากๆแต่ว่าสาเหตุที่เราประกาศขายนะคะมันเป็นเหมือนการตัดสินใจร่วมกันระหว่างเรากับแฟนที่เหมือนแพลนในชีวิตมันเปลี่ยนไปทุกคนมันก็เลยเหมือนแบบมานั่งคุยกันแล้วก็ตัดสินใจแล้วก็จริงๆบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังแรกที่เรากับแฟนเนี่ยช่วยกันตกแต่งทุกคนตั้งแต่ทำทีดีจนถึงแบบดีลผู้รับเหมานะคะแล้วก็เลือกวัสดุอะไรต่างๆเข้ามาในบ้านเนี่ยค่อนข้างแบบเต็มที่มากๆนะคะก็จะพาทุกคนมาทำโฮมทัวร์กันนะคะในคลิปนี้แต่ว่าจะอัปเดตนิดนึงนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ลงคลิปมานานมากๆเลยถ้าใครกลับไปดูในช่องเราอะเราเคยพาไปดูโครงการนึงเอาไว้ซึ่งมันเป็นโครงการเก่าที่ตอนแรกเรากะว่าจะออกจากคอนโดแล้วก็รอที่นั่นสร้างแล้วก็ไปอยู่ที่นั่นใช่ไหมแต่สุดท้ายแล้วเหมือนโครงการนั้นนะเขาไม่ได้สร้างนะคะซึ่งมันเป็นคนละโครงการกับที่นี่นะโครงการนั้นเนี่ยเขาก็เหมือนไม่ได้ทำต่อเราก็ยกเลิกไปแล้วเราก็มาได้บ้านหลังนี้ที่นี่ซึ่งจริงๆแล้วอะตอนที่มาซื้อที่เนี่ยมันก็เป็นการมาดูครั้งที่2ของเราหลังจากผ่านไป1 ปีคือระหว่างที่เรารอโครงการเก่าสร้างเราเคยมาดูโครงการเนี้ยไปแล้วรอบหนึ่งแต่ตอนนั้นเราติดสัญญากับโครงการเก่าอยู่แล้วก็หลังจากที่ยกเลิกโครงการนั้นไปเนี่ยที่เนี่ยเขาเปิดเฟส2พอดีซึ่งหน้าบ้านมันไม่ได้ติดไขแล้วเราก็ชอบด้วยความที่มันส่วนตัวเราก็เลยตัดสินใจเอาที่นี่ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนก่อนที่เราจะเริ่มคลิปโฮมทัวร์กันก็โอเคไปเริ่มคลิปโฮมทัวร์กันเลยดีกว่าโอเคทุกคนเดี๋ยวมาเริ่มกันที่โซนแรกนะคะโซนนี้เนี่ยมันจะเป็นโถงทางเข้าบ้านนะก่อนที่จะไปในโซนห้องนั่งเล่นนะเราบิวอินตู้รองเท้าไว้ตรงนี้บิวอินแบบสุดผนังเลยทุกคนแล้วก็เอาไว้สามารถที่จะเก็บเครื่องดูดฝุ่นทำปลั๊กเอาไว้ข้างในตรงนี้ด้วยนะมีช่องเก็บของสต็อกทิชชู่เอกสารต่างๆแล้วก็ชั้นเก็บรองเท้าที่แบบว่าเต็มพิกัดเอาซื้อของเข้าบ้านปุ๊บก็เก็บไว้ในตู้นี้ได้เลยนะตอนที่เราอยู่คอนโดเรารู้สึกว่าพื้นที่เก็บของมันน้อยพอมีบ้านเราก็อยากได้ตู้ที่แบบเราสามารถที่จะเก็บทุกอย่างได้แล้วก็พ้นสายตาบ้านมันก็จะมินิมอลตลอดนั่นเองนะก็ตรงนี้จะมีเก้าอี้นิดนึงนะคะซึ่งเป็นเก้าอี้เก่าเอามาจากตอนที่อยู่คอนโดนะคะเอาไว้แบบนั่งใส่รองเท้านะแล้วมันก็ช่วยเติมเชฟให้กับตรงโซนมันไม่เป็นสี่เหลี่ยมมากเกินเพราะตู้ก็เป็นสี่เหลี่ยมหน้าต่างสี่เหลี่ยมเลยก็เลยเอาตัวนี้มาวางไว้ตรงนี้นะคะแต่เดี๋ยวเข้าไปตรงโซนห้องนั่งเล่นกันWhat's the angle? I'm not playing that game. It's the same business with a different name. โอเคทุกคนก็เข้ามาถึงตรงนี้จะเป็นโซนนั่งเล่นแล้วนะคะเราทำเป็นแบบโอเพนแปลนนะคะเข้ามาปุ๊บจะเห็นทุกอย่างเลยในโซนนั่งเล่นนะจะมีโต๊ะกินข้าวอยู่มุมนี้มีโซนครัวไอซ์แลนด์ใหญ่ๆนะคะแล้วก็โซนนั่งเล่นอยู่มุมนี้นะคะบ้านเปล่าเนี่ยตอนแรกที่มาเนี่ยเดินเข้ามาเขาจะแบ่งห้องครัวนะแต่ว่าพอมันมีผนังเนี่ยโซนห้องครัวพื้นที่มันก็จะเหลือเล็กนิดเดียวเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราเอาผนังออกแล้วเราทำเป็นไอซ์แลนด์ใหญ่ๆเนี่ยมันจะได้พื้นที่การทำอาหารแล้วก็มองเข้ามาปุ๊บมันจะดูแบบโปร่งแล้วก็ดูแบบสามารถที่จะตกแต่งให้มันเห็นเป็นเหมือนห้องครัวได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเลือกทำเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็จริงๆเราชอบไอซ์แลนด์อันนี้มากๆเลยเพราะว่าตอนที่บิวอินเนี่ยเราจะเห็นว่ารายละเอียดดีเทลเล็กๆตรงไอซ์แลนด์เขาจะมีเหมือนขอบของตู้ลงมาใช่ไหมคะแต่อันนี้เราทำให้ตรงข้างล่างมันเล็กแล้วก็ไม่ต้องมีขอบตรงบริเวณข้างๆเลยเรารู้สึกว่าอย่างเงี้ยมันดูมินิมอลขึ้นนะคะแล้วก็โล่งๆดีอย่างที่บอกว่าเราทำเป็นแบบตัวเปิดนะแล้วก็ทำอ่างล้างจานฝังเอาไว้ตรงนี้เลยนะแต่ว่าตัวอ่างล้างจานเนี่ยตอนที่เราออกแบบเราอยากได้อ่างล้างจานที่สามารถปิดฝาได้เพราะมันเป็นครัวเปิดเนี่ยน้องแมวเขาสามารถที่จะกระโดดขึ้นแล้วก็เดินไปไหนมาไหนได้เรากลัวเขาจะลงไปนอนในอ่าง เราก็เลยเอาตัวที่แบบสามารถที่จะพับก๊อกเก็บลงไปแล้วก็ปิดฝาได้นะคะแต่พอมาใช้งานจริงๆเนี่ยเราปิดฝาได้ข้างเดียวแล้วก็ข้างในเนี่ยเราวางเป็นตะกร้านะคะที่เอาไว้คว่ำจานนะเราล้างเสร็จแล้วก็คว่ำด้านในได้เลยแล้วก็
ข้อดีของอันเนี้ยเรารู้สึกว่าเราไม่ต้องวางจานไว้ข้างบนเคาน์เตอร์หรือว่าตากจานไว้ข้างบนเลยตัวอ่างล้างจานเนี้ยเป็นสแตนเลส3/4มีที่ล้างแก้วตรงนี้ด้วยซึ่งเราชอบมากๆเลยนะคะเวลาทำกาแฟก็เอามาล้างตรงนี้ได้นะคะแล้วก็โซนนี้จะเป็นโซนทำกาแฟที่เราแบบใช้บ่อยมากๆเลยแล้วก็ชอบมากเลยเพราะว่าเวลามาทำมันรู้สึกดูเป็นบาริสต้าดีอะตู้บิวอินตัวนี้เนี่ยข้างบนเนี่ยก็จะเป็นหินสังเคราะห์นะคะสีดำแล้วก็ถ้ามาดูดีเทลเราจะทำเป็นแบบว่าตู้ที่สามารถเปิดเก็บของได้แล้วก็จะเก็บพวกช้อนอุปกรณ์ทำอาหารต่างๆเอาไว้ด้านนี้ในตู้หมดเลยนะอันนี้เราก็เป็นคนเลือกเองบ้านจัดต่างๆนะคะให้มันแบบมินิมอลที่สุดส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยลักษณะของการวางตู้ก็คือเขาจะเอาตู้2 อันเนี่ยมาชนกันนะคะแล้วเขาก็จะปิดข้างนอกนะตรงนี้เนี่ยทำเป็นเหมือนชั้นวางของนะคะหันหน้าเข้ากับโซนนั่งเล่นนะคะก็วางของโชว์ได้2 in 1เลยอะจริงๆตรงนี้เนี่ยเปิดได้ด้วยนะทุกคนแอบเก็บของลกๆไว้ตรงนี้ก็ได้อีกนะคะเจ้าที่เราทำบิวอินเนี่ยเขาน่ารักมากเลยวันที่มาทำอะตอนแรกอะเขายังไม่ได้ซีลปิดอะทุกคนเราเห็นว่าตรงนี้มันแบบเปิดได้ถ้าเปิดได้เราเก็บช่องนี้ไว้เก็บของได้ไหมเขาก็เลยทำให้เราแล้วก็ใส่ตรงนี้ให้นะเราทำตรงนี้ด้วยนะเป็นปลั๊กไฟเพราะว่าถ้าเรานั่งเล่นตรงเนี้ยเวลาชาร์จแบตเราก็สามารถที่จะแบบชาร์จแบตแล้วก็นั่งเล่นมือถืออะไรตรงนี้ได้เลยนะคะแต่ว่ามันจะเนียนมากเลยถ้ามองไกลๆคือแทบไม่เห็นเลยเพราะว่าเราเลือกตัวปลั๊กอะเป็นสีดำนะคะพูดถึงปลั๊กไฟจริงๆมีตรงนี้อีกตรงนี้นะคะเราเจาะช่องเอาไว้นะเพื่อที่จะใส่ปลั๊กไฟนะเราเป็นคนเลือกไอตัวที่เป็นฝาปิดอะไรมาเองเวลาปิดอะมันจะปิดแล้วเรียบเป็นโต๊ะแบบดูสมูทมากๆเลยนะคะโอเคทุกคนก็มาถึงโซนครัวตรงนี้นะคะตรงนี้จะเป็นจุดทำครัวทำอาหารของเรานะคะจะเป็นแบบขนาดตัวเล็กๆนะคะมีฝังเตาแก๊สอินดักชันเอาไว้มีไมโครเวฟนะคะแล้วก็สิ่งที่เราภูมิใจมากที่สุดเลยเพราะว่าเราเป็นคนสั่งเองนะคะไปซื้อเป็นเหมือนแบบตะแกรงทุกคนนี่ขอชิมน้ำกันแต่คือมันไม่มีอะไรเลยมันมีซอสเพราะว่าเราไม่ได้ทำอาหารเลยทุกคนนะแต่ว่าอันนี้เป็นอะไรที่ภูมิใจมากเพราะว่าสั่งตะแกรงมาเองแล้วก็ให้เขาแบบพี่เขาช่วยประกอบให้นะคะจริงๆแล้วอ่ะถ้าใครที่ทำอาหารหนักอ่ะตรงข้างหลังเนี่ยเขาทำเป็นพื้นที่ทำเป็นครัวปิดได้อีกคือมีกระเบื้องอะไรเรียบร้อยแล้วมีแบบปลั๊กไฟกระเบื้องท่อน้ำสามารถที่จะแบบต่อครัวเข้าไปข้างหลังได้อีกนะแล้วก็ที่สำคัญตัวเตาเนี้ยเราทำเป็นสวิตช์นะคะที่สามารถที่จะสับคัทเอาท์ลงแยกไว้อีกต่างหากนะแล้วก็ซ่อนไว้ในนี้เวลาเราสับคัทเอาท์ลงอ่ะมันก็ไม่สามารถที่จะกดเปิดเจ้าตัวเตาได้เลยนะมันก็จะค่อนข้างแบบปลอดภัยมากๆเลยนะคะตรงนี้ตัวนี้จะดูเองทั้งบ้านนะคะเราทำจากร้าน First Star Kin นะก็คือจะมีตัวตู้รองเท้าข้างหน้านะคะแล้วก็บิวอินครัวแล้วก็เดี๋ยวข้างบนเนี่ยจะมีเป็นตู้เสื้อผ้ารูปตัวยูนะคะก็รู้สึกว่าตอนที่ดิวกับพี่ที่เขาออกแบบเราก็แบบบอกความต้องการของเขาว่าอยากได้แบบนี้เขาก็แบบทำทีดีออกมาให้เราแล้วก็แบบคอยปรับแบบคอยคุยกับเราเขาก็ให้คำปรึกษาดีนะคะแล้วก็ตอนที่มาประกอบอ่ะท่านก็มาแบบมืออาชีพแล้วก็เสร็จตามกำหนดทำงานเป็นระเบียบแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นตู้เย็นนะซึ่งจริงๆเราตู้เย็นตรงนี้มันเป็นกระจกทุกคนไม่สามารถที่จะติดแมกเนตได้นะมันจะติดได้ข้างๆแทนเราก็เลยไปซื้อแผ่นบอร์ดแมกเนตมานะคะแล้วก็ทำเป็นแบบเมมโมรี่บอร์ดเอาไว้ตรงนี้นะมันก็น่ารักมากๆเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้องน้ำโซนข้างล่างนะคะก็ตรงนี้เป็นห้องเก็บของใต้บันไดนะคะโอเคทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นโซนกินข้าวนั่งทำงานนะคะเขาจะอยู่แบบตรงกลางบ้านเลยแล้วรู้สึกว่ามันสามารถที่จะนั่งแล้วก็มองออกไปข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบสวนเขียวๆข้างบ้านนะคะแล้วก็เชื่อมต่อกับโซนครัวได้ดีนะตรงนี้ก็เป็นอีกมุมนึงที่แบบใช้บ่อยแล้วก็นั่งบ่อยมากๆเลยนะคะเราเอาตัวโทเล่อันนี้เนี่ยมาตั้งเหมือนเป็นจุดกั้นว่าโอเคตรงนี้ถึงโซนนั่งเล่นแล้วก็มีต้นหมากเหลืองอยู่ตรงนี้นะคะโซฟาตัวนี้เป็นโซฟาตัวเดิมตอนที่อยู่ที่คอนโดนะแล้วก็ยกมาด้วยนะคะมุมนี้เนี่ยพอมาหันหน้าเข้าตรงนี้มันก็รู้สึกแบบเป็นคอร์เนอร์ดูเป็นสเปซที่แบบว่านั่งทิ้งตัวได้อะไรอย่างนี้นะคะก็คือตัวพื้นนะตอนแรกเนี่ยเขาจะมาเป็นแบบพื้นไม้แต่ว่าจะเข้มนิดนึงนะคะเราเปลี่ยนเป็นพื้
พื้นกระเบื้องสีขาวแล้วก็เนื้อแมตต์นะคะเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนกันค่ะโอเคทุกคนก็เข้ามาในห้องนี้นะคะห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องเพดานสูง4 เมตรนะซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาจะวางเป็นห้อง master bedroom เอาไว้นะคะแต่ว่าเราชอบความที่เวลาเปิดม่านเนี่ยก็จะมีแสงเข้ามาเยอะเราก็เลยจัดเป็นห้องทำงานก่อนหน้านี้เนี่ยเราเอาโซฟามาตั้งไว้นะคะเวลาทำงานแล้วก็บางทีไปนั่งเล่นตรงโซฟาได้นะเหมือนเป็นห้องนั่งเล่นห้องที่2นะคะแล้วก็อันนี้เนี่ยจะติดกับห้องน้ำที่เราทำใหม่ด้วยนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราย้ายโซฟาออกไปก็เลยจะเป็นห้องแบบโล่งๆก็จะเอาไว้แบบถ่ายสตูดิโอแล้วก็ในห้องนี้นะเขาจะมีหน้าต่างที่เป็นหน้าต่างบานสูงนะคะเราก็เลยติดเป็นม่านปรับแสงเอาไว้นะคะซึ่งม่านปรับแสงอันนี้มันจะคล้ายๆกับมูลี่แต่เป็นมูลี่แนวตั้งทุกคนแต่ว่าใบของเขามันจะไม่ใช่ใบแบบแข็งๆเหมือนพวกมูลี่ไม้มูลี่สแตนเลสนะคะเขาจะเป็นใบเหมือนผ้ายางพิวๆนะซึ่งอันนี้เนี่ยเราเรียกว่าเป็นความทึบแสงแบบ100นะก็คือมันจะไม่ได้มีแสงส่องมาตรงใบนะคะแต่มันก็จะมีซี่ๆที่แบบว่าแสงเข้ามาได้นะแล้วก็พื้นชั้นบนทั้งหมดนะคะคนเราปูเป็นพื้นกระเบื้องยางแบบม้วนนะเขาจะเรียกว่าพื้นฟอเรียมนะซึ่งกระเบื้องยางนี้เนี่ยมันจะเป็นกระเบื้องยางที่ค่อนข้างหนามีหลายชั้นนะคะแล้วก็เวลามาเนี่ยเขาจะมาเป็นม้วนแบบใหญ่ๆพอปูมันก็จะทำให้พื้นน่ะดูเรียบเนียนนะคะก็มีรอยต่อน้อยนะทำให้เวลาทำความสะอาดหรือถูอะไรอย่างเงี้ยมันทำได้ง่ายนะคะไม่ค่อยมีพวกซอกอะไรเข้าไปฝังสกปรกเข้าไปฝังนอกจากนั้นแบบมินิมอลมากนะคะเหมาะกับถ่ายรูปทำเป็นสตูหรืออะไรอย่างนี้แล้วนะตัวกระเบื้องยางเขามีความหนาก็เลยทำให้เวลาลงน้ำหนักเนี่ยมันค่อนข้างนุ่มเท้าทุกคนแล้วก็แรงยึดเกาะเวลาเราเดินเนี่ยมันจะไม่ลื่นไม่ถลายนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงโซนห้องน้ำนะคะที่เราทำใหม่ด้วยโอเคทุกคนอันนี้นะคะก็จะเป็นโซนห้องน้ำใหญ่นะคือตอนแรกอะห้องน้ำเนี่ยมันจะแคบกว่านี้นะคะตัวผนังห้องน้ำเนี่ยเขาจะปิดลงไปตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นเหมือนช่องทางเดินออกตรงระเบียงเฉยๆซึ่งจริงๆบ้านหลังนี้เป็นบ้านแฝดนะคะตรงนี้เนี่ยจะมีระเบียงที่ค่อนข้างส่วนตัวก็คือจะเป็นกำแพงทึบขั้นระหว่างบ้านนะคะแล้วก็ค่อยไปโล่งอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นสวนนะเราก็เลยเอากำแพงห้องน้ำเดิมออกนะคะแล้วก็ขยายห้องน้ำมาต่อกำแพงตรงข้างหน้านี้ใหม่นะคะแล้วก็วางเป็นอ่างอาบน้ำนะตอนแรกเนี่ยเขาจะห้องน้ำเล็กแล้วมันก็จะวางอ่างอาบน้ำไม่ได้เพราะว่าพวกสุขภัณฑ์มันจะค่อนข้างแน่นแล้วอันนี้เราก็เลยมาปรับแปลงใหม่นะคะด้วยการที่ขยับอ่างล้างหน้าออกมาไว้มุมสุดตรงนี้นะคะแล้วก็สั่งทำอ่างล้างหน้ามาใหม่เลยทุกคนให้มันพอดีกับไซส์นะเป็นตัวเหมือนขึ้นชิ้นหินสังเคราะห์มาทั้งชิ้นเลยทุกคนทำให้เวลาทำความสะอาดมันทำความสะอาดง่ายไม่มีร่องไปติดเยอะนะคะตรงโซนอ่างล้างหน้าเนี่ยก็จะใช้เป็นตู้กระจกนะคะสำหรับการเก็บของนะคะห้องนี้ที่ทำอีกก็คือเปลี่ยนกระเบื้องทั้งหมดเลยจริงๆตอนนั้นรื้อทั้งห้องน้ำทุกคนแล้วก็ติดเครื่องต้มน้ำร้อนนะคะแล้วก็เดินสายน้ำร้อนเพื่อที่จะไม่ต้องเห็นตัวเครื่องทำน้ำอุ่นเดินไปสายน้ำร้อนตรงฝักบัวแล้วก็มาลงที่อ่างอาบน้ำเลยนะคะแล้วก็ตรงโซนอาบน้ำกับโซนชักโครกนะคะเราติดเป็นกระจกกั้นแล้วก็เปลี่ยนชักโครกด้วยนะคือชักโครกเนี่ยมันจะมีความแบบเหมือนผิวมันจะมีความแมทแล้วก็มินิมอลกว่าปกติตอนที่ทำห้องน้ำเนี่ยดีเทลอีกนิดนึงนะคะที่เราชอบก็คือเราเปลี่ยนจุดคอเดนที่น้ำจะไหลลงแล้วก็เปลี่ยนเป็นตะแกรงยาวนะคะเปลี่ยนตรงฝาให้มันเรียบขึ้นนะคะก็ประมาณนี้นะคะในโซนห้องน้ำตรงนี้นะโอเคคนเราเหลืออีก2ห้องก็คือห้องซักรีดแล้วก็ห้องนอนไปดูกันตอนแรกเนี่ยเขาจะเป็นห้องน้ำเล็กนะแล้วก็เอามาใช้เป็นห้องซักรีดแทนอันนี้ก็จะเป็นห้องที่แบบว่าจัดเอาไว้แบบซักผ้ารีดผ้านะคะแล้วก็พวกเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดนะคะเครื่องซักผ้าแล้วก็เครื่องอบผ้าตัวนี้นะคะจริงๆตัวนี้เราใช้มาตั้งแต่อยู่คอนโดแล้วรู้สึกว่าตั้งแต่มีเครื่องนี้คือชีวิตสะดวกมากเลยคือมันไม่ต้องแบบตากผ้าซักผ้าแล้วก็เอาผ้าไปเก็บในห้องนอนที่เป็นห้องข้างๆอันนี้ได้เลยตรงนี้เนี่ยก็จะมีเป็นซิงค์เล็กๆที่เราต่อไว้สำหรับการแบบซักผ้าล้างมืออะไรเล็กน้อยตรงนี้นะคะเราเปลี่ยนห้องนี้ก็คือเราจริงๆเราเปลี่ยนกระเบื้องคือฝั่งนี้ไม่ได้เปลี่ยนเป็นกระเบื้องขาวโครงการนะคะแต่ว่า
ตรงนี้ฝั่งนี้เปลี่ยนตอนแรกเนี่ยมันก็เหมือนจะเป็นลายหินอ่อนกันเราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ห้องนอนกันนะคะอันนี้นะคะจะเป็นห้องแต่งตัวนะคะคือจริงๆแล้วอ่ะ2 ห้องเนี้ยมันจะเป็นห้องที่มีกำแพงนะคะกั้นเอาไว้ตรงนี้แล้วก็เป็นห้องเล็กๆ2 ห้องนะคะเราก็เลยเอากำแพงระหว่างห้องออกแล้วก็ปิดประตูบานตรงนั้นไป1 บานนะคะก็เลยเชื่อมเป็นห้องยาวๆแบบนี้พอเข้ามาเนี่ยเราจะเจอตู้เสื้อผ้ารูปตัวยูมันก็เป็นความฝันที่อยากจะมีตู้เสื้อผ้าเยอะๆข้างบนเนี้ยก็มีช่องเอาไว้เก็บพวกแบบกระเป๋าเดินทางเก็บผ้านวมนะคะแล้วก็โซนตรงนี้เนี่ยเราทำเป็นชั้นที่เอาไว้เก็บเครื่องสำอางเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นโซนแต่งหน้าของเราเองนะคะติดกับหน้าต่างก็ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกมุมสุดท้ายนะคะก็จะเป็นโซนห้องนอนนะตรงนี้เราใช้ partition นะคะในการแบ่งโซนระหว่างโซนแต่งตัวกับโซนห้องนอนเตียงอะไรอย่างเงี้ยเราก็สั่งมาตั้งเองนะคะตรงนี้โซฟานะคะที่เราย้ายมาจากโซนห้องทำงานนะมาวางไว้ตรงนี้เวลาที่บางทีเราขึ้นมานั่งในห้องนอนก่อนจะนอนเงี้ยเราชอบมานั่งเล่นตรงนี้ดูโปรเจคเตอร์อะไรอย่างเงี้ยก่อนที่จะไปอาบน้ำนะคะมูลี่นะคะมูลี่ในห้องนี้เนี่ยก็เป็นมูลี่ไม้เหมือนกันแต่ว่าเราติดม่านทึบแสงที่เป็นม่านกระดาษสีดำไว้ข้างในนะคะส่วนอันนี้เนี่ยเราไม่ได้ติดนะคะแล้วมันก็จะมีแสงลอดเข้ามาเวลาช่วงกลางวันแบบนี้ม่านของบ้านเรานะคะจริงๆเป็นมูลี่ไม้แทบจะทั้งหลังเลยด้านล่างเราจะเลือกเป็นสีเทานะคะส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นสีขาวแต่ก็จะมีจุดที่เป็นห้องเพดานสูงนะคะที่เราติดเป็นม่านปรับแสงนะแล้วก็ตรงโซนห้องนั่งเล่นตรงนี้นะคะที่เราเปลี่ยนมูดจากมูลี่ไม้เป็นม่านพริ้วนะคะถ้าม่านโปร่งๆผิวๆซึ่งจริงๆอ่ะจุดตรงนี้เนี่ยเราค่อนข้างชอบดีเทลนิดนึงก็คือปกติแล้วม่านพริ้วเขาจะพับขอบขึ้นมาแล้วก็เย็บข้างล่างใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยเราดูมันมารู้สึกว่าถ้ามันจะให้มันมินิมอลกว่านี้ก็คือการเหมือนแบบให้เขาเย็บขอบแบบกุ้นขอบที่มันเป็นเส้นๆไปเลยเพื่อที่จะไม่ต้องเห็นเป็นรอยพับของผ้าม่านด้านล่างแล้วก็พอทำมาแบบนี้รู้สึกว่ามันถูกใจแล้วมันก็เป็นดีเทลที่แบบว่าชอบมากๆเลยนะคะแล้วก็จะมีจุดที่เป็นม่านอีกอันนึงคือเป็นม่านทึบนะคะที่อันนี้เราซื้อมาติดเองทีหลังนะตอนแรกเนี่ยเราติดเป็นเหมือนฟิล์มแบบเป็นรอนคลื่นนะคะก็จะได้เป็นอีกมูดนึงแต่พอปิดม่านเนี่ยก็จะได้ความ privacy เพิ่มขึ้นนะโอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะคะสำหรับรูมทัวร์ไม่ใช่รูมทัวร์โฮมทัวร์บ้านหลังนี้นะคะด้วยความที่บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังแรกนะคะแล้วก็เราตั้งใจที่จะแบบออกแบบแล้วก็เลือกแบบดีเทลต่างๆเข้ามาในบ้านมากๆแต่ก็นั่นแหละทุกคนด้วยความที่พอแผนชีวิตมันเปลี่ยนมันก็เลยต้องตัดสินใจนะคะรู้สึกว่าถ้าบ้านหลังนี้มีคนที่มาดูแลต่อแล้วก็แฮปปี้ในทุกๆด้านนะคะก็จะดีมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่ให้ความสนใจแล้วก็อยากดูโฮมทัวร์นะคะขอบคุณทุกคนจริงๆอีกครั้งแบบขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาคอมเมนต์แล้วก็ยังรอดูคลิปแล้วก็ให้ความสนใจขอบคุณมากๆเลยบาย